Monsieur le Consul général de la République socialiste du Vietnam, Monsieur le Consul général de la République démocratique populaire du Laos, Monsieur le général commandant les forces armées de la région de Con Ken, Messieurs les responsables de la police, de l'Office d'immigration, du ministère des Affaires étrangères, Monsieur le président de l'université de Con Ken, Monsieur le directeur de l'hôpital universitaire Sinakarine, Mesdames et Messieurs, chers compatriotes et amis. ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับท่านกงสุลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนท่านกงสุลแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามท่านกงสุลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับท่านผู้จัดการของทหารนะครับท่านผู้จัดการภูธรภาค 4ท่านสารวัตรใหญ่ท่านตำรวจเข้าเมืองนะครับแล้วก็แขกทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับผมรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นเปิดงานในภาคส่วนของวันชาติฝรั่งเศสที่นี่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ C'est aujourd'hui le premier grand rassemblement organisé à Con Ken après la longue période malheureuse que nous venons de traverser. Le Covid-19 a fait des ravages dans le monde entier. Cette pandémie a touché et touche encore des millions de personnes à travers le monde. Beaucoup trop en sont mortes. ท่านกงสุลท่านพูดถึงเรื่องแรกที่เป็นเรื่องของสำคัญสำหรับพวกเราเรื่องแรกก็คือผลกระทบจากโควิดนะครับโควิด -19 วันนี้ก็เป็นวันดีที่เรารวมกันนะครับมาในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดครับก็คือโควิด -19 เนี่ยทำร้ายคนทั่วโลกเลยมีเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ Mais au-delà de cette pandémie, la crise économique qu'elle provoque est bien plus grave encore. Les mois qui arrivent vont être encore plus sombres. แต่ที่ร้ายยิ่งกว่าไวรัสโควิด -19 นะครับก็คือปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่มีผลกระทบต่อพวกเราทุกฝ่ายครับ Toute l'économie mondiale est entrée en récession et les populations les plus fragiles en sont les plus grandes victimes. ปัญหาด้านเศรษฐกิจนั้นมีผลกระทบทั่วโลกเลยนะครับและกลุ่มคนที่ค่อนข้างจะเปราะบางมากที่สุดก็คือประชาชนนะครับที่ลำบาก En Thaïlande, où nous vivons, les mesures de prévention et de contrôle ont été mises en place très rapidement et le nombre de victimes et celui des cas recensés est un des plus faibles au monde. ในประเทศไทยที่พวกเราอยู่นี่นะครับก็เป็นประเทศที่มีมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นจึงเป็นประเทศหนึ่งในหลายประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยน้อยมากนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการดูแลมาตรการของประเทศไทยครับ La population a répondu immédiatement aux mesures de distanciation sociale et s'est soumise au contrôle quotidien de santé. Peut-être est-ce là la clé des résultats obtenus. ประชาชนชาวไทยนั้นได้ตอบสนองการมาตรการป้องกันเรื่องของโรคโควิดโดยมีระยะห่างทางสังคมและการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับสิ่งนี้เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เกิดผลดีอย่างน่าประทับใจครับ Malheureusement, la fermeture des frontières, la fermeture des zones touristiques, la fin des transports aériens ont touché toute l'activité. Le tourisme international est en sommet et il y a peu d'espoir qu'il retrouve son lustre d'avant avant de nombreux mois, malheureusement. แต่ว่าโชคไม่ดีนะครับที่ว่าเรามีการปิดประเทศแล้วก็ปิดด่านชายแดนต่างๆซึ่งทำให้เกิดการชะงักงันนะครับทางด้านการท่องเที่ยวการเดินทางทางเครื่องบินนะครับทำให้เกิดผลเสียต่อกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็ยังคงขยับตัวไม่ได้นะครับก็ต้องหลับไหลหรือมาไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคงต้องใช้เวลานานกว่าจะฟื้นตัวได้ครับ Mais aujourd'hui, nous nous retrouvons, Français d'Issan,
pour fêter notre fête nationale. Je tiens à vous remercier d'être venus ici aujourd'hui, non seulement de Tulisan, mais aussi de Bangkok, de Samui, de Pattaya, de Chiang Rai, d'un peu partout en Thaïlande. แต่วันนี้นะครับเป็นวันชาติฝรั่งเศสนะครับเป็นวันที่ชาวฝรั่งเศสในภาคอีสานเนี่ยมารวมกันเพื่อเฉลิมฉลองวันชาติฝรั่งเศสนะครับพระเจ้าขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ไม่เพียงแต่ชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในภาคอีสานเท่านั้นที่มาร่วมงานนะครับมีชาวฝรั่งเศสที่มาจากทุกคนทุกแห่งเช่นที่กรุงเทพที่สมุยพัทยาเชียงรายและที่อื่นๆนะครับ Oui, notre événement devient un événement national et nous aurions été encore plus nombreux si les frontières étaient ouvertes, car de nombreux amis sont aujourd'hui seuls en France, attendant avec impatience de rejoindre leur pays d'adoption, leurs compagnes et leurs familles. ครับวันนี้ก็เป็นวันชาติฝรั่งเศสถ้ามีการเปิดประเทศเมื่อไรเนี่ยสถานการณ์กลับคืนสู่ปกติแล้วเนี่ยพวกเราก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นตอนนี้ยังมีเพื่อนร่วมชาติที่ยังอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังที่ในประเทศฝรั่งเศสพวกเขาต่างเฝ้ารอการที่จะได้กลับมาอย่างประเทศไทยเพื่อได้มาพบครอบครัวของพวกเขาที่นี่ด้วยนะครับ Il y a un an, je lançais ici officiellement notre association La France en Issam. Et aujourd'hui, je suis fier du résultat. Nous avons plus de 200 adhérents, plus de 500 membres sur notre groupe Facebook. Nous arrivons sur nos parutions parfois à plus de 1000 interactions sur nos parutions. Alors,ภาษาเพราะคุณฝรั่งเศสในภาคอีสานนะครับซึ่งเป็นเวลา1 ปีแล้วเนี่ยที่ข้าพเจ้าทุกท่านทั้งสูงนั้นได้ดำเนินการจัดตั้งสมาคมฝรั่งเศสในภาคอีสานนะครับที่ชื่อว่า L'Association de la France en Issam นะครับที่ชื่อว่า AFI และวันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกภูมิใจที่มีสมาชิกของสมาคม200 ท่านนะครับและมีสมาชิกทางเพจ Facebook อีกประมาณ500 ท่านนะครับเมื่อครั้งที่พระเจ้าได้เริ่มรับทำงานเป็นองค์ศูนย์กิตติมศักดิ์ประจำจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2560 นะครับพระเจ้าก็มีจุดมุ่งหมายว่าจะสร้างสมาคมฝรั่งเศสในภาคอีสานให้สำเร็จขึ้นก่อนที่พระเจ้าจะหมดวาระนะครับ Nous avons des locaux, nous avons une équipe de direction solide, des actions engagées, des projets à court et long terme. Je voudrais d'ailleurs que notre équipe me rejoigne ici. J'appelle Patrick, Romain, Joël, Jean-Marc, Thierry, Koussouma, Peck. Venez me rejoindre ici. ตอนนี้สมาคมฝรั่งเศสนะครับก็กำลังจะเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วเรามีที่ทำการของสมาคมครับอยู่ตรงบึงแก่นนครครับแล้วก็มีทีมบริหารสมาคมที่เข้มแข็งครับมีการติดตามการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมีโครงการทั้งระยะสั้นระยะยาวครับตอนนี้ก็อยากที่จะเชิญผู้ร่วมงานของสมาคมนะครับได้ขึ้นมาบนเวทีครับซึ่งก็มีหลายท่านนะครับก็จะมีปาทริกมีโฮแมนนะครับโฮแมนจะเป็นอะไรไหมโฮแมนมีชูแอลครับแล้วก็มีชองมามีเจรีแล้วก็คุณกุสุมานะครับคุณนเรนทร์ฤทธิ์นะครับแล้วก็จะมีพวกเราที่อยู่บนเวทีนะครับที่เป็นผู้ที่ร่วมดูแลนะครับคุณกุสุมาครับเชิญครับ Chacun d'entre nous a son rôle au sein de notre village gaulois situé au bord du lac. Nous développons ensemble l'élan de solidarité nécessaire à notre communauté. Beaucoup d'adhérents nous rejoignent,
et ce même au-delà des frontières de l'ISAN. Cette vie associative est dans le monde d'aujourd'hui assez rare pour être soulignée. ครับก็แต่ละท่านก็มีบทบาทที่สมาคมนะครับโดยที่สมาคมเนี่ยตั้งอยู่ที่ริมบึงแก่นนครนะครับเป็นตึก4 ชั้นนะครับก็มีที่จอดรถได้นะครับสะดวกมากทีเดียวขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับแล้วก็เราจะมุ่งมั่นพัฒนาไปด้วยกันโดยสร้างความเข้มแข็งร่วมกันในชุมชนของชาวฝรั่งเศสหรือที่เรียกว่าชาวโปโลชื่อของชาวฝรั่งเศสนะครับในสมัยอดีตนะซึ่งเราก็มีสมาชิกหลายคนที่มีถิ่นที่พำนักอยู่นอกอีสานดังนั้นสมาคมของเรานั้นเป็นสมาคมของคนทั้งโลกนะครับที่มาร่วมกันซึ่งเป็นการสร้างสมาคมที่ทำได้ยากมากหาได้ยากมากทีเดียวครับ Je vais bientôt terminer ma mission de consul honoraire de Konken. J'attends la nomination de mon successeur. J'ai été, hélas, touché, comme chacun d'entre nous le sera un jour, par l'âge. Mais je resterai à votre service, à la France en Nissan, et peut-être me découvrirez-vous prochainement dans un autre rôle. Mais chaque chose en son temps. ท่านกงสุลนะครับก็จะสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งกงสุลกิตติมศักดิ์เนี่ยภายในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ครับแล้วก็ท่านก็เรารับการแต่งตั้งกงสุลท่านใหม่อยู่ครับแต่ว่าท่านก็ไม่ไกลครับเป็นประธานของสมาคมฝรั่งเศสในภาคอีสานแล้วก็จะพบท่านกงสุลในบทบาทของประธานและอื่นๆนะครับทุกอย่างมีระยะเวลาสิ้นสุดเสมอครับท่านกล่าวไว้ Notre centre de langue et de culture française de l'association La France en Nissan est notre futur objectif. Il devrait, si tout va bien, pouvoir être en service au début octobre. Il permettra l'enseignement de la langue française, mais aussi de la langue thaï, pour les Français, ainsi que la découverte de la cuisine française. Nous vous tiendrons bien sûr informés de la mise en place des activités. ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมฝรั่งเศสขอนแก่นเนี่ยนะครับก็จะมีเป้าหมายสำคัญที่จะดูแลพวกท่านทุกคนนะครับแล้วก็จะเปิดดำเนินการในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นศูนย์ที่สอนภาษาฝรั่งเศสและก็ภาษาไทยสำหรับทุกท่านนะครับรวมทั้งมีการเผยแพร่วัฒนธรรมฝรั่งเศสต่างๆโดยเฉพาะอาหารฝรั่งเศสนะครับซึ่งเราจะแจ้งให้ทราบถึงกิจกรรมของเราอย่างสม่ำเสมอนะครับ Je voudrais ici remercier tous nos interlocuteurs thaïlandais dont la bienveillance à l'égard de nos demandes est permanente. Que ce soit pour les autorisations nécessaires au développement de nos projets, que ce soit pour répondre à nos interrogations sur les situations de nos compatriotes, nous trouvons toujours à Konken des interlocuteurs attentifs et compréhensifs. พระเจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณภาษาเศสนี้แล้วเดี๋ยวใช้เป็นที่หลังพระเจ้าขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณชาวไทยทุกท่านนะครับที่ช่วยดำเนินการและอำนวยความสะดวกในการพัฒนาโครงการและกิจกรรมต่างๆรวมทั้งช่วยตอบข้อคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของเพื่อนร่วมชาติชาวฝรั่งเศสที่ขอนแก่นนี้นะครับทุกท่านสามารถจะรับฟังปัญหาและเอาใจใส่ต่อชาวฝรั่งเศสเป็นอย่างดีพระเจ้าขอพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ Qu'il en soit ici remercié. Nous n'avons pas aujourd'hui pu associer les enfants pour chanter notre hymne national, car l'école a repris récemment et le temps manquait cruellement pour apprendre notre hymne national. ในวันนี้เราไม่สามารถที่จะเหมือนปีที่แล้วนะครับคือได้มีเด็กๆเนี่ยนักเรียนแล้วก็เด็กๆมาร้องเพลงชาติฝรั่งเศสได้เนื่องจากว่าโรงเรียนได้เปิดแล้วนะฮะแล้วก็เวลาเราไม่เพียงพอดังนั้นเองยังไม่มีนะครับ Mais nous avons nos anciens combattants et leurs présidents qui sont présents, qui est venu de Pattaya, et notre drapeau qui est venu de Bangkok, et notre porte-drapeau qui représenteront la France et qui représentent la France. ในวันนี้นะครับเราก็มีผู้แทนนะครับซึ่งเป็นนายทหารนะครับนายทหารผ่านศึกจากของฝรั่งเศสนะครับซึ่งท่านก็ได้มาจาก
ทางเชียงรายหรือว่าพัทยาหรือหลายท่านครับโดยเฉพาะขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงว่าเมื่อกี้ถามเข้าว่าธงของฝรั่งเศสอันนี้เป็นธงที่ทำใน4ประเทศในเอเชียนะครับที่สำหรับประเทศในเอเชียต่างๆนะครับซึ่งจะมีประเทศไทยกัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนามนะครับสีของธงชาติฝรั่งเศสนั้นสีแดงหมายถึงสีแห่งการปฏิวัตินะครับปฏิวัติในช่วงพศ1789นะครับหรือประมาณพศ2232นะครับสมัยรัชกาลที่1ท่านส่วนสีขาวยังคงเป็นสีของพระมหากษัตริย์นะครับเป็นสีของพระมหากษัตริย์เรือวัวนะครับและก็สีน้ำเงินนั้นเป็นสีของจักรวรรดิและก็สีของสาธารณรัฐนะครับก็คือท่านนโปเลียนและก็ของสาธารณรัฐฝรั่งเศสดังนั้นจึงรวมกันเป็นธง3สีเรียกว่าทิโกลอร์นะครับซึ่งธงนี้ทำไว้สำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะครับบราซิลซูดานครับผม Je vous souhaite à tous de passer une excellente journée. Je dois remercier tous ceux qui ce matin nous ont donné un coup de main, car notre chef, qui prépare le buffet normalement, est coincé à Sarabury. Il ne peut plus bouger, son pied ne fonctionne plus, et c'est tous les gens qui étaient là ce matin qui se sont mis à préparer le buffet. Heureusement, tout avait été livré hier. Donc on assume parce qu'en bon village gaulois, on sait s'organiser au dernier moment et faire face aux imprévus. ก็ท่านขออนุญาตขอบคุณเพื่อนชาวฝรั่งเศสที่มาช่วยงานในตอนเช้านะครับเนื่องจากว่าท่านครอบครัวของฝรั่งเศสท่านไม่สบายนะฮะดังนั้นทุกคนก็จึงร่วมแรงร่วมใจแบบอาราฟองแซสเลยแบบฝรั่งเศสนะครับในการจัดเตรียมอาหารจัดอะไรด้วยกันนะครับในการทำงานร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ Vive la République, vive la France. ฝรั่งเศสต้องเจริญนะครับขอให้เจริญขอให้ทุกท่านครับติดแก้วขึ้นมาครับVive la France. Et merci à notre gentil interprète qui est aussi dans le bureau de la France en Israël. ขอบคุณมากสำหรับผมนะครับทุกคนงานนะครับที่ทำงานกับเราต้องสร้างสิ่งเหมือนกันนะครับ Je vais maintenant donner la parole à Monsieur le vice-gouverneur qui représente Monsieur le gouverneur Somsac, qui est retenu aujourd'hui pour une très longue réunion et qui n'a pas pu nous rejoindre. Je veux dire pour nos hôtes thaïlandais que le vin qu'ils boivent est un vin de gros Hermitage. C'est un Côte-du-Rhône, mais un des meilleurs Côte-du-Rhône qui soit, et un Côte-du-Rhône qui se garde longtemps. ท่านก็แนะนำว่าเหล้าหมู่นั้นเป็นเหล้าหมู่ที่มาจากโคตรยูโรนนะครับคือทางโครงการทางใต้ของฝรั่งเศสซึ่งเก็บไว้นานมากเลยนะครับท่านขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมากล่าวสุนทรพจน์ในวันนี้นะครับผมเชิญทุกท่านนะครับขออนุญาตนำเสนอนิดนึงนะครับประเทศไทยได้มีความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสนะครับปีนี้เป็นปีที่334ปีนะครับปีที่แล้วรัฐบาลไทยได้ฉลองครบรอบ333ปีของความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสนะครับโดยที่ท่านทูตโกษาปานท่านได้ไปฝรั่งเศสนะครับในปีประมาณ2228นะครับในปีนั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับไทยที่ว่าท่านรัชกาลที่4ของเราครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้เคยทรงภาค2นะครับเขียนจดหมายถึงเซอร์จอห์นดาวริงโดยบอกว่าบรรพบุรุษของท่านก็มาจากท่านสื่อมาจากท่านโกษาปานนะครับขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับว่าท่านโกษาปานท่านก็สื่อมาจากพญาเกียรติซึ่งเป็นอยู่ของสาลีมาทำงานกับท่านสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับแล้วท่านโกษาปานท่านก็มีบุตรนะครับชื่อทองนะครับทำงานเป็นพญากาโหมแล้วท่านทองก็มีบุตรชื่อท่านทองคำนะครับท่านทองคำ
แล้วก็การเป็นพระยาสุพระยาสุภาวดีนะครับท่านทองคำก็มีบุตรชื่อทองดีท่านทองดีแต่งงานกับคุณดาวเรืองนะครับมีบุตรชื่อทองด้วงรัชกาลที่1ในรุ่นนั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศท่านได้กล่าวถึงด้วยในเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเราในความสัมพันธ์ระหว่างราชทูตโกษาปานซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตท่านแรกที่ไปที่ฝรั่งเศสครับขออนุญาตให้ครูทุกท่านนะครับกับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าให้กล่าวสุภาพครับ เรียนท่านชอนมิเชลไปโรวาองค์สุลกิติมศักดิ์สาธารณรัฐฝรั่งเศสณจังหวัดขอนแก่น S'il vous plaît, un petit peu de silence, évitez de parler parce que quand on parle pendant le discours, c'est désagréable. Monsieur le Consul, honorable Père Jean-Michel Berrois de la province de Martinique. ด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านดร.สมศักดิ์จันทกุลวันนี้กำลังติดประเมินนะครับผลการบริหารนะครับหรือบริการประชาชนระดับประเทศนะครับอยู่ที่สถานการณ์จังหวัดเลยกรุณามอบหมายให้กับผมนายศรัทธาโคชพลายุทธรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาในงานวันนี้แทนครับ Comme notre gouverneur, Monsieur Raphaël Somsak Djankoun, aujourd'hui il a fait le travail pour évaluer les services nationaux de Thaïlande. Donc il doit s'occuper de son travail dans la province de Phnom Penh. Donc il a donné la responsabilité à Monsieur le vice-gouverneur de venir à la carte nationale française. ครับวันนี้ก็ได้มีท่านพลตรีประโมทนาคกันทึกท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 มาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีสมชายนุ่มโตครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้มาร่วมด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่เช่นกันนะครับ À part notre vice-gouverneur, nous avons le général du corps militaire de la province de Phnom Penh, le général Pramod Naktanthuk et le général de police général qui est le député, qui est le vice de la province de Phnom Penh pour la police, région 4, le général Somchai Punto, qui est venu pour être président ensemble de la carte nationale française. ผมมีความยินดีอย่างยิ่งในวันเฉลิมฉลองวันชาติของประเทศฝรั่งเศสในวันนี้ Je suis très content, je suis très heureux de venir assister à la fête pour célébrer la carte nationale française aujourd'hui. ด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยฝรั่งเศสที่มีความแน่นแฟ้นยาวนานถึง333 ปี Avec la bande relation très forte entre la France et la Thaïlande qui dure jusqu'à 333 ans jusqu'à maintenant et cette année c'est 334. นับตั้งแต่ที่ไทยได้ส่งคณะทูตไปเยือนประเทศฝรั่งเศสเมื่อปีค.ศ. 1686 Depuis la première fois que la Thaïlande a envoyé l'ambassadeur en France en 1686, lui il est l'ambassadeur pour la troisième fois. En fait, le roi d'Araï a envoyé encore la première fois, mais il a trouvé l'orage, le bateau est a coulé. Donc, il a envoyé encore la deuxième fois et maintenant c'est la troisième fois. Voilà. ไทยฝรั่งเศสก็ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในด้านการค้าวัฒนธรรมการศึกษาวิทยาศาสตร์และการอาหาร
มาเป็นเวลาอย่างยาวนาน La Thaïlande et la France ont beaucoup changé sur tous les domaines, avec la culture, avec l'éducation, avec le commerce, avec la science et militaire depuis longtemps. สถานกงสุลกิตติมศักดิ์ฝรั่งเศสได้เข้ามาตั้งที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2560 Le consulat honorifique de la province de Phnom Penh a été établi dans la province depuis le 16 novembre 2018. และมีอาณาเขตครอบคลุมภาคอีสานทั้งหมด Sa mission couvre toute la région Isan. จนถึงวันนี้รวมเป็นเวลากว่า 3 ปีแล้ว Jusqu'à maintenant, ça fait 3 ans que le consulat travaille dans la région. ที่จังหวัดขอนแก่นและภาคอีสานได้รับไมตรีจากชาวฝรั่งเศสจากการเป็นเป้าหมายถิ่นพำนักและการท่องเที่ยว La province de Phnom Penh ainsi que d'autres régions en Isan ont reçu la gentillesse des Français pour venir demeurer et pour le tourisme. นอกจากนี้ขอแสดงความยินดีที่สมาคมชาวฝรั่งเศสในภาคอีสานได้จัดตั้งขึ้นสำเร็จรุ่ร่วง D'ailleurs, nous sommes très contents et nous félicitons que, l'établissement de l'association La France en Isan เพื่อที่จะเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยและชาวฝรั่งเศสในภาคอีสานต่อไป L'association sert de lieu de rencontre, d'échange entre les Thaïlandais et les Français et les francophones. ท้ายนี้ในนามชาวจังหวัดขอนแก่นมีความยินดีอย่างยิ่งในการต้อนรับทุกท่านและหวังว่าความสัมพันธ์อันดีนี้จะพัฒนาความร่วมมือในมิติต่างๆของทั้งสองประเทศต่อไป Finalement, au nom des habitants de la province de Phnom Penh, nous sommes très contents de vous accueillir et de vous souhaiter la bonne continuation entre notre bonne relation. ขอให้ฝรั่งเศสจงเจริญครับ Vive la France, vive la République. Remarque. Ini malik. Deux verres. Trois verres. Ya, sama. Vive la France. ฝรั่งเศสต้อง Vive la Thaïlande. เรียกการเป็นเมืองนะครับต่อไปจะเป็นการร้องเพลงชาติของฝรั่งเศสและเพลงชาติไทยนะครับ ให้นิรันดร์
passe au buffet. Donc, c'est un buffet qui est servi cette année. C'est-à-dire que vous allez prendre une assiette et ensuite vous direz ce que vous voulez et on vous sert dans l'assiette. De façon, et les gens sont masqués, il faut éviter, dans le cadre des distanciations sociales, il faut éviter le plus possible de manipuler la nourriture devant tout le monde. Donc on a trouvé cette solution. La première table qui va être invitée à aller au buffet, c'est bien entendu la table de nos hôtes, la table centrale ici, et puis Jean-Marc, voilà. Et puis, ah ben non, il a changé, il faut un service à table ici. Et ensuite, dès que cette table va être servie, Jean-Marc ira appeler les tables, table par table pour y aller. Il ira vous voir, ça sera 2 tables par 2 tables pour vous présenter au buffet. Voilà. Bon appétit à tous. Bon appétit à tous.อะไรไปคุยกับซับได้ทำยังไงอ๋อขอกันทานครับ